กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าพัฒนาการเกษตรไทยเพื่อให้เกษตรกรมั่นคงภาคการเกษตรมั่งคั่งทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนขอเชิญติดตามรับฟังนโยบายยุทธศาสตร์โครงการสำคัญและผลการดำเนินงานได้ในรายการคุยเล่าข่าวเกษตรออกอากาศทุกวันศุกร์ 11:10 น.ถึง 12:00 น.ทางสวทสุราษฎร์ธานี FM 89.75 เมกะเฮิรตซ์และ AM 1,215 กิโลเฮิรตซ์โดยทีมงานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีสวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยเล่าข่าวเกษตรค่ะซึ่งรายการนี้นะคะก็จะพบกับทีมงานในหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะหมุนเวียนกันมาพบปะกันเป็นประจำนะคะทุกวันศุกร์เวลา 11:10 น.ถึงเวลา 12:00 น.นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันที่ 25 มกราคม 2562 ดิฉันป.พิไลพิพิธนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะค่ะและดิฉันนะคะพัชรีพรหมฤทธิ์ค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการนะคะจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะค่ะวันนี้เราสองคนมาเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกันทั้งสองคนนะคะช่วงแรกก็จะขอแนะนำนะคะประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้ให้ท่านผู้ฟังได้ทราบก่อนว่า50 นาทีต่อจากนี้เราจะพูดคุยอะไรกันบ้างนะคะค่ะก็เรื่องแรกที่จะนำมาพูดคุยนะคะก็จะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะจากที่มีพายุโซนร้อนนะคะปลาบึกช่วงต้นเดือนมกราคมนะคะความเสียหายด้านการเกษตรการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบนะคะแล้วก็ในเรื่องที่2ค่ะค่ะก็จะเป็นผลการดำเนินงานโครงการปาล์มน้ำมันนะคะไร่ละ 1,500 บาทค่ะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะหมดโครงการแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเน้นย้ำกันว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์จะต้องมีรายละเอียดการแจ้งต้องใช้อะไรยังไงนะคะแล้วก็ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะค่ะแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะการกำหนดการจัดงานนะคะคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะคะแล้วก็การจัดงานวันคนพิการสากลค่ะค่ะซึ่งทั้ง2 งานนี้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เข้าไปมีส่วนร่วมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามรับฟังกันนะคะและอีกเรื่องนึงที่สำคัญแล้วเรา2 คนตั้งใจนำมาฝากท่านผู้ฟังเลยวันนี้ค่ะค่ะก็คือเรื่องการให้ความรู้นะคะสำหรับการปลูกผักไว้ทานเองนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่ในการปลูกมีพื้นที่จำกัดนะคะพี่ดีใช่ค่ะท่านที่รักสุขภาพนะคะต้องการที่จะปลูกผักกินเองแล้วเคยมีปัญหาว่าที่แคบแสงไม่พอเดี๋ยววันนี้มาฟังเรา2 คนนะคะว่าท่านจะปลูกได้อย่างไรนะคะเรามากันที่รายละเอียดของเรื่องแรกก่อนเลยค่ะจากอิทธิพลของปลาบึกนะคะในส่วนของผลกระทบด้านการเกษตรนะคะที่เกิดขึ้นกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็จะขอแจ้งในภาพรวมนะคะว่าในด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์เนี่ยผลกระทบเป็นอย่างไรนะคะจากที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้มีการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยนะคะทั้งสุราษฎร์เราเนี่ย19 อำเภอเราประกาศไปแค่17นะคะยกเว้นอยู่2 อำเภอค่ะก็คืออำเภอบ้านตาขุนแล้วก็อำเภอชัยบุรีนะคะในพื้นที่ที่อยู่ในประกาศเขตนะคะในหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราก็ได้มีการสำรวจเรียกว่าสำรวจเบื้องต้นว่าความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยด้านพืชเราสำรวจไว้มีตัวเลขเท่าไหร่คะค่ะสำหรับด้านพืชนะคะพื้นที่ได้รับผลกระทบก็คือที่กล่าวไปแล้วค่ะทั้ง17 อำเภอนะคะเกษตรกรที่ประสบภัยรวมแล้ว118 ตำบลนะคะ969 หมู่บ้านค่ะรวมครัวเรือนแล้ว64,000 กว่าครัวเรือนค่ะซึ่งพื้นที่คาดว่าจะได้รับความเสียหายนะคะตอนนี้มีตัวเลขประมาณ 30,000 กว่าไร่ค่ะค่ะส่วนด้านประมงด้านปศุสัตว์ก็จะกระทบน้อยลงมาหน่อยนะคะด้านประมงนี้ก็จะกระทบประมาณไม่ประมาณนะคะ7 อำเภอนะคะ119 หมู่บ้านมีเกษตรกร637 รายนะคะก็พื้นที่ก็ประมาณ 1,500 ไร่นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนที่เป็นกระชังบ่อซีเมนต์บ่อพลาสติกอยู่อีกประมาณ 15,000 ตารางเมตรนะคะส่วนด้านปศุสัตว์ก็จะกระทบอยู่ที่3 อำเภอ11 ตำบล32 หมู่บ้านนะคะเกษตรกรก็
85 รายนะคะก็มีสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ 16,526 ตัวอันนี้ก็เป็นผลที่เป็นตัวเลขจากการสำรวจที่คาดว่าจะได้รับความเสียหายในเบื้องต้นนะคะทีนี้ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงกันที่รายละเอียดนะคะว่าในแต่ละด้านจะมีการให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดนะคะในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองค่ะเราก็ผู้บริหารก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆนะคะท่านก็ได้มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะลงมาติดตามสถานการณ์ความเสียหายแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุปลาบึกนะคะโดยท่านผู้ตรวจที่ลงมาติดตามงานในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีนะคะก็คือท่านประสงค์ประภัยตระกูลนะคะท่านได้ลงมาประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ลงพื้นที่ติดตามในพื้นที่ในช่วง21ถึง22มกราคมที่ผ่านมานะคะโดยเมื่อวันที่21ค่ะท่านก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบซึ่งเป็นสวนปั๊มน้ำมันแล้วก็สวนยางพาราที่หมู่ที่3ตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิตนะคะแล้วก็วันที่22ค่ะท่านก็ลงพื้นที่ไปดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้านปศุสัตว์นะคะแล้วก็ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่ตำบลทรัพย์ทวีนะคะอำเภอบ้านนาเดิมนะคะพร้อมกับได้มอบถุงยังชีพสำหรับสัตว์และยาแห้งพระราชทานนะคะให้แก่กลุ่มผู้เลี้ยงกระบือทุ่งปากขอและมอบพันธุ์ปลาให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงปลาเมงนะคะเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ค่ะทั้งนี้ท่านก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ช่วยเหลือเยียวยาโดยเร็วนะคะซึ่งตามข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะทีนี้เรามาลงในรายละเอียดของด้านพืชนะคะว่าด้านพืชเนี่ยหลังจากที่ภัยสิ้นสุดลงในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดได้มีการดำเนินการอะไรบ้างค่ะซึ่งหลังจากที่ประกาศภัยไปแล้วนะคะซึ่งเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะคะก็ต้องดำเนินการดังนี้นะคะเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่ประกาศภัยออกไปแล้วก็สามารถมายื่นความจำนงขอความช่วยเหลือนะคะเกษตรกรผู้ประสบภัยนะคะหรือเราเรียกว่ากส01นะคะโดยกส01นี้ก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็นำไปยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะถ้าเป็นปศุสัตว์ประมงก็นำไปยื่นที่ปศุสัตว์อำเภอประมงอำเภอนะคะค่ะอันนี้ในส่วนของด้านพืชนะคะก็จะกรณีการช่วยเหลือนะคะก็จะเป็นให้เป็นเงินนะคะใช่ค่ะเป็นไร่ละใช่ไหมคะใช่ค่ะตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงค่ะโดยกรณีพื้นที่การเพาะปลูกพืชที่มีพืชตายหรือว่าเสียหายสิ้นเชิงนะคะก็จะได้รับความช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงไม่เกินรายละ30ไร่ค่ะพี่รีซึ่งถ้าเป็นข้าวนะคะก็ไร่ละ 1,113 บาทค่ะเป็นพืชไร่ก็ไร่ละ 1,148 บาทและถ้าเป็นพืชสวนหรือว่าพืชไม้ผลหรือว่าอื่นๆนะคะก็จะเป็นไร่ละ 1,690 บาทค่ะและนอกเหนือจากการให้ความช่วยเหลือด้านที่ว่าเป็นเงินไปแล้วนะคะในส่วนในหน่วยงานค่ะของกระทรวงเกษตรก็จะลงไปช่วยเหลือและก็ให้คำแนะนำนะคะเป็นการฟื้นฟูหลังประสบภัยค่ะหลังจากน้ำลดไปแล้วใช่ค่ะเราก็มีการไปให้คำแนะนำในการจัดการใช่ค่ะในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะก็ได้สำรวจพื้นที่นะคะแล้วก็ที่ได้รับความเสียหายก็มีการผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยด้านพืชนะคะซึ่งจากอิทธิพลพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยค่ะโดยการผลิตเชื้อนะคะโดยผ่านศูนย์ศัตรูพืชชุมชนนะคะกลุ่มเกษตรกรค่ะซึ่งในเมื่อวันที่22ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ช่วยกันผลิตเชื้อนะคะแล้วก็ได้ลงไปแจกแล้วค่ะในพื้นที่แรกก็คือที่เงาะนาสานะคะที่ตำบลเพิ่มพูนทรัพย์ค่ะให้เอาไปที่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ค่ะอันนี้ก็เป็นที่แรกค่ะซึ่งตอนนี้ก็คือให้ทุกอำเภอค่ะสำรวจ
สำรวจมาค่ะแล้วก็จะแจกจ่ายลงไปค่ะแล้วโดยการร่วมมือระหว่างศูนย์ศัตรูพืชชุมชนนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดค่ะค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของกรมส่งเสริม ค่ะ การเกษตรก็คือเน้นด้านพืชเป็นหลักนะคะ ค่ะ ทีนี้นอกจากในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะคะเราก็ยังมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานปศุสัตว์นะคะซึ่งสำนักงานปศุสัตว์เนี่ยจะเน้นในช่วงของขณะเกิดภัยนะคะก็คือในเรื่องของการที่จะมอบถุงยังชีพนะคะมอบหญ้าเป็นหญ้าแห้งสำหรับสัตว์นะคะที่ถ้าจะขาดแคลนก็ได้ใช้ตรงนี้ด้วยหลังจากที่หมดจากภัยมันสิ้นสุดลงแล้วนะคะในส่วนของปศุสัตว์เองก็จะมีในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะก็จะมีการส่งเสริมให้ผู้ประสบภัยเนี่ยค่ะมีการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะคะรวมถึงมีการจัดสัตวแพทย์ออกไปฟื้นฟูนะคะสุขภาพสัตว์ด้วยเช่นกันค่ะอันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่2นะคะนอกจากนี้พูดถึงในเรื่องน้ำก็คงลืมทางโครงการชลประทานสุราษฎร์ธานีไม่ได้นะคะในเรื่องของการเร่งระบายน้ำซึ่งปัจจุบันนี้ก็พูดถึงสถานการณ์น้ำก็คลี่คลายไปเยอะแล้วนะคะทางโครงการชลประทานก็สนับสนุนเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆในการระบายน้ำในหลายพื้นที่ก็ได้รับผลประโยชน์นะคะในการเร่งระบายน้ำทำให้พืชผลเนี่ยลดความเสียหายลงด้วยค่ะทีนี้อีกหน่วยหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือในเรื่องของด้านยางพารานะคะพืชเศรษฐกิจสำคัญของสุราษฎร์ธานีค่ะค่ะซึ่งของกยท.นะคะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับด้านยางโดยตรงนะคะซึ่งขณะเกิดภัยนะคะทีมการยางแห่งประเทศไทยก็ได้ลงพื้นที่ประเมินความเสียหายต้นยางพาราที่ได้รับผลกระทบนะคะเพื่อเป็นข้อมูลให้ความช่วยเหลือเกษตรกรตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2558นะคะในพื้นที่อำเภอบ้านนาสารเคียนซาแล้วก็อำเภอเวียงสาค่ะโดยหลังจากนี้แล้วก็จะมีการฟื้นฟูนะคะซึ่งกรณีที่เกษตรกรนะคะได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกยท.แล้วนะคะการปลูกยางนะคะถ้าอายุไม่เกิน2ปีนะคะก็จะให้การช่วยเหลือจำนวน60ต้นนะคะต้นละ45บาทวงเงิน 2,700 บาทค่ะแล้วก็มีการค้ำยันต้นยางนะคะอายุ2ปีครึ่งนะคะไม่เกิน3ปีจำนวน144ต้นนะคะต้นละ55บาทวงเงิน 6,270 บาทค่ะแล้วก็มีการค้ำยันยกต้นนะคะอายุ3ปีขึ้นไปนะคะอันนี้300ต้นละ110บาทนะคะวงเงิน 73,150 บาทค่ะแล้วก็รื้อปลูกใหม่นะคะไร่ละ16,000 บาทนะคะจำนวน85ไร่นะคะวงเงิน 1,360,000 บาทค่ะแล้วก็ช่วยเหลือเงินตามสวัสดิการตามพรบกยท.นะคะสวนประสบภัยเสียหายไม่น้อยกว่า20ต้นต่อไร่นะคะจำนวน61รายวงเงิน 183,000 บาทค่ะซึ่งหากเกษตรกรมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ค่ะที่กยท.นะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเบอร์โทร 077-283-621 นะคะแล้วก็อีกเบอร์โทรนึงก็คือ 077-272-128 ค่ะค่ะนั่นก็เป็นในเรื่องของการฟื้นฟูด้านการยางนะคะทีนี้เดี๋ยวอีก 2-3 หน่วยงานจะน้อยใจค่ะทางด้านประมงนะคะเขาก็มีการจัดทีมงานประมงลงไปเยี่ยมเยือนแล้วก็ให้คำแนะนำด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีด้านดินนะคะพอน้ำท่วมปัญหาที่ตามมาก็คือดินก็เสื่อมสภาพบางที่ก็มีการน้ำท่วมขังแล้วก็เกิดน้ำเน่าเสียในด้านดินนี้ทางสถานีพัฒนาที่ดินนะคะก็ได้มีการผลิตสารบำบัดน้ำเสียพด6เพื่อการฟื้นฟูด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มีการจัดเตรียมในเรื่องของสารปรับปรุงบำรุงดินนะคะสารเร่งต่างๆเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดนะคะเอาไว้สำหรับการปรับปรุงดินรวมทั้งสารปรับปรุงบำรุงดินที่เราเรียกว่าโดโลไมต์ค่ะเอาไว้เพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจากพายุปะบึกในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะโอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของการให้ความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับปลาบึกที่เรานำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าในส่วนของหน่วยงานกระทรวงเกษตรเนี่ยเราได้ดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วนะคะค่ะก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเกษตรกรนะคะที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยนะคะตอนนี้หลายๆอำเภอนะคะก็ยังเปิดให้รับมาแบบแจ้งขอรับใช่ค่ะการช่วยเหลือ
โดยรีบไปกรอกแบบกส01นะคะแล้วก็นำไปยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอปศุสัตว์อำเภอและก็ประมงอำเภอกันได้นะคะ ค่ะ ตรงนี้เพื่อสิทธิ์ของท่านนะคะ ให้ท่านไปยื่นสงสัยอะไรก็ให้โทรไปสอบถามที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านก่อนได้เลยนะคะค่ะเราไปกันเรื่องที่2เลยดีกว่านะคะค่ะเรื่องปั๊มน้ำมันค่ะเอาสั้นๆโครงการก็ไร่ละ 1,500 บาทค่ะเราเอาว่าใครบ้างที่ต้องมายื่นขอรับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะแล้วก็กำหนดเวลาแจ้งสถานที่เป็นอย่างไรค่ะเรามาเน้นย้ำในส่วนของคุณสมบัติก่อนค่ะค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะดำเนินการมาแล้วนะคะตั้งแต่เดือนธันวาคมนะคะตั้งแต่วันที่11ธันวาคม2561นะคะซึ่งระยะเวลาของโครงการนี้ก็จะหมดในวันที่31ที่จะถึงนี้แล้วนะคะเหลือไม่กี่วันแล้วนะคะใช่ค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ก็คือเป็นเกษตรกรต้องมีสัญชาติไทยแล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะแล้วก็ต้องเป็นหัวหน้าครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะซึ่งต้องเป็นขึ้นทะเบียนไว้ภายในเดือนธันวาคม2561ที่ผ่านมานะคะแล้วก็เป็นเกษตรกรชาวสวนปาล์มที่เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะธกส.ค่ะแล้วก็เป็นเกษตรกรชาวสวนปาล์มที่มีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์นะคะและเป็นพื้นที่ที่ปลูกปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะซึ่งปาล์มต้องมีอายุ3 ปีขึ้นไปใช่ค่ะค่ะในส่วนของสถานที่ก็สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือว่าจุดที่ทางอำเภอมีการกำหนดไว้ใช่ค่ะอันนั้นเป็นการรับแจ้งยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใช่ไหมคะค่ะคือต้องไปแจ้งที่เกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงที่ปลูกปาล์มเท่านั้นนะคะค่ะสำหรับผลนะคะผลการเข้าร่วมโครงการของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งที่ผ่านมาขณะนี้นะคะได้จัดชุดเข้าร่วมโครงการไปแล้วค่ะมีเกษตรกรเยอะมากของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ก็คือเข้าร่วมโครงการไปแล้ว 40,000 กว่าครัวเรือนนะคะซึ่งผ่านการตรวจสอบไปแล้ว 30,000 กว่าครัวเรือนแล้วก็ส่งรายชื่อให้กับธกส.ไปแล้วนะคะ 25,000 กว่าครัวเรือนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการไปแล้วนะคะแล้วก็ธกส.ได้โอนเงินไปแล้วนะคะจำนวน30,000 กว่าไร่นะคะซึ่งคิดแล้วไร่ละ 1,500 บาทนี่เป็นเงินเยอะมากเลยค่ะพี่ดีล้านอยู่นะคะใช่ค่ะเป็น500 ล้านแล้วนะคะณวันนี้ค่ะค่ะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะที่จะได้นำเงินตรงนี้ไปปรับปรุงสวนแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะใช่ค่ะก็ขอย้ำกันอีกนะคะวันนี้ก็เรื่องกำหนดที่จะไปขอรับสิทธิ์นะคะเนื่องจากว่าวันนี้วันที่25แล้วใช่ค่ะเหลือเวลาอีกอาทิตย์นึงนะคะก็คนที่ยังไม่ได้ไปยืนยันขอรับสิทธิ์นะคะก็ให้รีบไปยืนยันขอรับสิทธิ์กันนะคะถึงวันที่31 มกราคม 2562นะคะซึ่งหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านหรือว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะเบอร์โทร077-283-282นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง077-283-282นะคะสามารถโทรไปสอบถามกันได้นะคะค่ะก็เพื่อที่จะให้สะดวกในการติดต่อหรือว่าแก้ไขข้อข้องใจเบื้องต้นโทรศัพท์สามารถช่วยท่านได้นะคะทีนี้จาก2เรื่องที่เราพูดกันมาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องแรกในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกรณีที่ได้รับความเสียหายนะคะจากพืชผลทางการเกษตรหรือว่าในเรื่องของโครงการต่างๆที่ทางรัฐบาลออกมาให้ความช่วยเหลือเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาเรื่องเงินช่วยเหลือเรื่องปาล์มเรื่องยางคุณสมบัติสำคัญก็คือในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะใช่ค่ะพี่ดีค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะเน้นย้ำอีกสักนิดนึงว่าจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้ความสำคัญในการขึ้นทะเบียนนะคะทีนี้เกษตรกรที่จะต้องมีการขึ้นทะเบียนเนี่ยคุณสมบัตินะคะเป็นอย่างไรคะถ้าก่อนอื่นเดี๋ยวขอพูดถึงประโยชน์ได้ไหมคะพี่ดีได้เอาประโยชน์ก่อนที่จะมาต้องรู้ประโยชน์ก่อนได้ค่ะถือว่าเป็นหน้าที่ของเกษตรกรนะคะพี่ดีที่จะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรถึงแม้ว่าจะเป็นสมัครใจก็ขอให้ถือเป็นหน้าที่นะคะค่ะก็คือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะซึ่งถือเป็นฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรนะคะซึ่งเหตุผลที่เราต้องปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันนะคะเพื่อเราสามารถจะนำ
ประโยชน์ไปใช้ได้หลายมิติเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์แก่ตนเองก็ได้แล้วก็หน่วยงานภาครัฐก็นำข้อมูลอันนี้ไปใช้ประโยชน์นะคะซึ่งของตัวเองก็เนี่ยค่ะที่ผ่านมาที่เราพูดไปก็คือการขอรับความช่วยเหลือกรณีที่เกิดภัยพิบัติอุทกภัยนะคะและที่สำคัญก็คือการขอรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการต่างๆของภาครัฐ ใช่ค่ะใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะซึ่งหากที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะข้อมูลตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโดยมีกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะเป็นหน่วยงานกลางที่จะเชื่อมข้อมูลฐานข้อมูลต่างๆนะคะทั้งที่เป็นปศุสัตว์ประมงเข้ารวมเป็นข้อมูลใช่ค่ะคือเดิมเนี่ยเวลาพี่น้องเกษตรกรไปขึ้นทะเบียนที่สำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็จะได้มาเล่มนึงแต่มันมีข้อมูลเฉพาะด้านพืชใช่ค่ะปี 2562 เนี้ยทางกรมส่งเสริมจะเป็นผู้เชื่อมโยงข้อมูลมาจากทางสำนักงานปศุสัตว์ทางสำนักงานประมงจังหวัดเอาข้อมูลทั้งหมดมาไว้ในเล่มเดียวใช่ค่ะแล้วก็จัดพิมพ์ลงในสมุดทะเบียนเกษตรกรนะคะให้เกษตรกรได้ถือไว้นะคะเป็นการถือเป็นการเครื่องยืนยันตัวตนนะคะและที่สำคัญก็ทำการเชื่อมต่อกับหน่วยงานภายนอกตามมาตรการบูรณาการของข้อมูลของประชาชนนะคะก็ซึ่งจะมีสำนักทะเบียนราษฎรกระทรวงมหาดไทยเป็นแกนกลางนะคะเชื่อมต่อฐานข้อมูลของทุกกระทรวงเพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะพี่ดีค่ะใช่ค่ะน่าจะเป็นประมาณว่าการบริหารในเรื่องของข้อมูลหรือที่ว่าเรานโยบายของรัฐเรื่อง Big Data นะคะตัวนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะทีนี้ทราบถึงประโยชน์ไปแล้วนะคะเรามาถึงเกษตรกรที่จะต้องมาขึ้นดีกว่าว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรค่ะค่ะโดยที่มีหลักเกณฑ์หรือว่ามีเงื่อนไขค่ะซึ่งมี2กรณีด้วยกันก็คือพี่ดีค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรเลยสักครั้งหนึ่งคือมาครั้งแรกใช่ค่ะเกษตรกรที่มาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะต้องครัวเรือนหนึ่งนะคะก็จะมีตัวแทน1คนนะคะที่จะมาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะบุคคลนั้นก็ต้องเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะแล้วก็โดยการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็ต้องไปขึ้นที่ตั้งแปลงเท่านั้นนะคะค่ะแปลงอยู่ที่ไหนให้ไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่แปลงนั้นตั้งอยู่ใช่ค่ะสมมติว่าพี่รีบ้านอยู่ชุมพรนะคะใช่ค่ะใช่เลยมีสวนอยู่ที่คีรีรัตน์นิคมนะคะพี่รีก็ต้องไปขึ้นที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมถ้ามีพื้นที่เยอะมีหลายแปลงที่เยอะค่ะมีคีรีรัตน์ด้วยมีพุนพินด้วยนี้พี่รีก็ต้องเลือกไปที่มีพื้นที่เยอะที่สุดนะคะแล้วก็แจ้งข้อมูลของทุกแปลงได้เลยใช่แล้วทางสำนักงานเกษตรอำเภอจะเป็นผู้กระจายไปให้ในแต่ละพื้นที่ใช่ค่ะแล้วก็สะดวกนะคะสะดวกแล้วก็เหตุผลที่ต้องไปแต่ละพื้นที่ก็คือในใบขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะก็ต้องให้มีผู้นำชุมชนในพื้นที่เขาเป็นรับรองข้อมูลตรงนั้นด้วยค่ะใช่ค่ะทีนี้หลังจากขึ้นครั้งแรกเสร็จแล้วพอปีถัดมามีการเปลี่ยนแปลงนะคะเราจะต้องไปที่เดิมอีกไหมสำหรับถ้าข้อมูลเหมือนเดิมทุกอย่างพี่ดีไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรเลยใช่ไหมคะสามารถใช่ไปได้เกษตรอำเภอทุกอำเภอค่ะเขาสามารถทำให้ได้เขาเรียกว่าการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรค่ะซึ่งไปยืนยันว่าเหมือนเดิมใช่ค่ะทุกๆปีก็ต้องมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะซึ่งเหมือนการเข้าร่วมโครงการปาล์มน้ำมันที่กล่าวไปนะคะคือเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการได้ก็ต้องปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันก่อนถึงจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะใช่ค่ะต้องให้ความสำคัญนะคะค่ะแล้วถ้าข้อมูลไม่เหมือนเดิมโค่นยางเป็นปาล์มเปลี่ยนพืชนี่ค่ะจะเปลี่ยนจากพืชชนิดนึงเป็นอีกชนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนแล้วค่ะก็ระยะเวลาก็คือเปลี่ยนพืชไป15วันแล้ว15วันก็ต้องไปแจ้งนะคะอันนี้ก็ต้องไปแจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงเท่านั้นนะคะค่ะทีนี้มาที่เรื่องเอกสารที่ต้องใช้ค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปขึ้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปขึ้นนะคะก็ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะแล้วก็ทะเบียนบ้านด้วยแล้วก็ต้องเอาทะเบียนบ้านตัวจริงไปด้วยนะคะซึ่งสมุดทะเบียนเกษตรกรนะคะเขาจะให้กรอกด้วยว่ามีสมาชิกในครัวเรือนก็คล้ายๆทะเบียนบ้านของเราว่ามีสมาชิกใครบ้างที่สำคัญก็คือหลักฐานที่ดินใช่ค่ะเดี๋ยวนี้กรณีไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็สามารถขึ้นทะเบียนได้แล้วใช่ค่ะโดยที่ต้องจับ GPS ถูกต้องมีในเรื่องของพิกัดเพื่อที่ให้รู้ว่าแปลงของท่านอยู่ที่ไหนใช่ค่ะขึ้นได้แต่ต้องมีพิกัดนะคะตรงนี้หลายๆท่านสงสัยไม่มีเอกสารไปขึ้นได้ไหมไปขึ้นได้นะคะก็ขึ้นได้หมดเลยนะคะที่เช่าก็สามารถขึ้นได้นะคะค่ะก็ถ้ามีข้อสงสัยเราก็โทรถามก่อนใช่ค่ะนะคะก็ขอเชิญชวน
แล้วก็ขอให้ท่านให้ความสำคัญแล้วก็อยากให้ถือเป็นหน้าที่ ค่ะ ปีละ1 ครั้งก็ยังดีนะคะ ใช่ค่ะ เพื่อให้ทางภาครัฐเรามีข้อมูลแล้วท่านเองก็จะได้รับประโยชน์ในสิทธิ์ต่างๆด้วย ใช่ค่ะ นะคะ ในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรน้องปอมีอะไรจะแจ้งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพิ่มเติมไหม ท่านผู้ คะ ฟังขอย้ำอีกสักครั้งนะคะสำหรับ ค่ะ คนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วปรับปรุงข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้ไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอไปแจ้งที่ไหนก็ได้นะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะ ก็ให้ไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงเท่านั้นนะคะ ค่ะ อันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็เนื้อหาเราค่อนข้างแน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพักกันสักครู่ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเราจะประชาสัมพันธ์งานสำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า ค่ะ แล้วก็จะมาชวนผู้ฟังปลูกผักกินเอง ค่ะ นะคะ งั้นเดี๋ยวเราสองคนพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าค่ะ ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญคนรักสุขภาพทุกท่าน เลือกซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยจากเกษตรกรผู้ผลิตโดยตรงณตลาดเกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณลานจอดรถข้างสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 13:00 น.และบริเวณสหกรณ์ร้านค้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ทุกวันอังคารเวลา 8:00 น.ถึง 14:00 น.อย่าลืมนะคะ เลือกซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยจากเกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 077 282 953 กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันถึงโครงการสำคัญนะคะของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ นั่นก็คือโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะคะ ค่ะ ซึ่งครั้งแรกของปี 62 เนี่ยเราก็จะกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 25 มกราคม 2562 ซึ่งเป็นวันนี้ ใช่ ไหมคะ กำลังดำเนินโครงการอยู่เลยนะคะ ใช่ค่ะ สถานที่นะคะก็ที่โรงเรียนบ้านควรกองเมืองนะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งเตาใหม่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ฟังอยู่ในพื้นที่ยังไม่ได้ไปรับบริการนะคะ แล้วก็หรือท่านที่กำลังเดินทางอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ใช่ค่ะ จะไปขอรับบริการวันนี้ก็ยังไปได้นะคะ เราก็ขอนำรายละเอียดของโครงการมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนิดนึงว่า โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เนี่ยทำไมถึงมีโครงการนี้นะคะ ค่ะ มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะพี่ดี ค่ะในโครงการนี้นะคะก็เนื่องจากในวโรกาสนะคะอันเป็นมิ่งมหามงคลที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพพยวรางกูลนะครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศนะคะเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารค่ะ ทรงมีพระชนมายุครบ 50 พรรษาในพุทธศักราช 2545 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สุดที่จะพรรณนา ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประสบนิกรในถิ่นทุรกันดารโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากด้วยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้ความเป็นอยู่ของประสบนิกรเหล่านี้ดีขึ้น พระราชกรณียกิจดังกล่าวเป็นความประทับใจแก่ปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด ในวโรกาสดังกล่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นควรจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือของงานวิจัย พัฒนาและงานบริการวิชาการ ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เป้าหมาย ที่มีศักยภาพการผลิตในรูปแบบบูรณาการ ซึ่งเป็นกลไกของชุมชนในการรณรงค์ฟื้นฟูเกษตรกร และแก้ไขปัญหาร่วมกันในรูปแบบกิจกรรมให้บริการเคลื่อนที่ และกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และการฝึกอบรม เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาต จัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ถวาย และขอรับพระมหากรุณาธิคุณให้โครงการอยู่ในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ค่ะ การจัดตั้งคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เป็นวิธีการดำเนิน
งานอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้การบริการทางวิชาการและการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บรรลุผลสำเร็จตามภารกิจที่รับผิดชอบโดยการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เป้าหมายที่มีปัญหาให้ได้รับบริการทางการเกษตรอย่างรวดเร็วทั่วถึงและครบถ้วนเช่นการวิเคราะห์ดินการวินิจฉัยโรคพืชโรคสัตว์แล้วก็โรคสัตว์น้ำนะคะและการให้วัคซีนป้องกันโรครวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมความรู้การเกษตรเสริมเพิ่มเติมควบคู่ไปด้วยนะคะซึ่งเป็นการดำเนินการในลักษณะบูรณาการระหว่างนักวิชาการเกษตรของหน่วยงานต่างๆในแต่ละสาขาทางด้านพืชสัตว์ประมงดินและน้ำพร้อมด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือทางวิชาการด้านต่างๆมาให้บริการในคลินิกเกษตรนะคะโดยสามารถเคลื่อนที่เข้าไปในถึงระดับตำบลนะคะเพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้ารับบริการทางด้านการเกษตรได้อย่างครบถ้วนทุกด้านในคราวเดียวกันค่ะพี่ดีใช่ค่ะนี่ก็เป็นความเป็นมาของโครงการนะคะจะยาวหน่อยแต่ว่าเราก็ขอนำมาให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบด้วยนะคะทีนี้ในส่วนของการจัดโครงการนะคะในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีแผนชัดเจนนะคะอย่างเช่นในปี 2562 นี้นะคะเราก็จะมีกันทั้งหมด4 ครั้งด้วยกันนะคะครั้งแรกก็คือวันนี้ที่กำลังจัดอยู่นะคะแล้วก็ครั้งที่2เราก็มีการกำหนดพื้นที่ไว้แล้วนะคะใช่ค่ะคือครั้งที่2นี้เรามีการกำหนดพื้นที่แล้วก็วันไว้แล้วนะคะก็คือวันที่21 มีนาคม 2562นะคะที่โรงเรียนบ้านดอนสุวรรณหมู่ที่6ตำบลท่ากระดานอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็อีก2ครั้งนะคะก็จะมีช่วงเวลานะคะคือช่วงเวลาเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจนนะคะจะจัดที่อำเภอวิภาวดีค่ะและครั้งสุดท้ายนะคะก็จะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะถึงเดือนกันยายนนะคะจะเป็นที่อำเภอท่าชนะค่ะพี่ดีค่ะก็บอกข่าวไปว่าค่ะพี่น้องท่านผู้ฟังที่อยู่ในพื้นที่ก็ให้ท่านติดตามข่าวว่าเราจะไปกันที่ไหนที่ชัดเจนนะคะก็ติดตามข่าวได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะแล้วก็ในรายการนี้เราก็จะนำมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเมื่อชัดเจนแล้วนะคะทีนี้ในส่วนของกิจกรรมค่ะที่เรามีการบูรณาการทำโครงการนี้ร่วมกันเนี่ยทราบมาว่าเนี่ยทั้งหมด15หน่วยงานนะคะที่มาร่วมกันทำกิจกรรมเราขอบอกรายชื่อคลินิกคร่าวๆแล้วกันค่ะว่าคลินิกที่จะให้บริการเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะค่ะก็จะเป็นคลินิกชลประทานคลินิกบัญชีคลินิกประมงคลินิกปศุสัตว์คลินิกดินคลินิกพืชคลินิกสหกรณ์คลินิกกฎหมายคลินิกข้าวคลินิกศัตรูพืชคลินิกยางพาราแล้วก็คลินิกพืชสวนค่ะค่ะนี่ก็เป็นคลินิกที่ไปให้บริการในด้านวิชาการให้บริการต่างๆทีนี้ก็ยังมีอีกหน่วยหนึ่งที่สำคัญก็คือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์นะคะเราก็รับหน้าที่ในการประเมินความพึงพอใจของผู้มารับบริการนะคะบางท่านบอกว่ามารับบริการแล้วไม่อยากตอบแบบสอบถามเลยนะคะตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือกันหน่อยเพราะว่าเพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าท่านพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อยากจะมีอะไรบ้างให้เราปรับปรุงนะคะเพื่อที่จะนำไปพัฒนาในการให้บริการในครั้งต่อไปนะคะซึ่งแต่ละคลินิกนะคะขอลงรายละเอียดเผื่อมีในพื้นที่เขาสนใจนะคะอย่างเช่นเนี่ยค่ะคลินิกปศุสัตว์นะคะโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเขาก็จะให้ไปฉีดวัคซีนมีทำหมันสัตว์นะคะมีการควบคุมโรคของสัตว์เลี้ยงนะคะท่านใดที่มีสัตว์อยากไปทำหมันหรือว่าฉีดวัคซีนก็สามารถนำไปได้นะคะค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชแล้วพืชกำลังเป็นโรคไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะคะท่านสามารถที่จะนำชิ้นส่วนของพืชเนี่ยมาขอรับคำแนะนำได้ค่ะที่คลินิกพืชนะคะจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะค่ะหรือบางท่านมีปัญหาอยู่ในที่ดินสปก.กำลังมีปัญหาจะปรึกษาเรื่องสปก.ก็มาได้เช่นกันใช่ค่ะก็จะมีหน่วยงานสำนักงานปฏิรูปที่ดินของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็จะให้คำปรึกษาตรงนั้นนะคะใช่ค่ะท่านสามารถที่จะมารับบริการได้ถ้าท่านยังไม่มีปัญหาอะไรก็มาหาความรู้ได้ค่ะจากคลินิกนี้ได้นะคะสิ่งที่ต้องนำมาในวันที่มารับบริการค่ะต้องนำอะไรมาบ้างค่ะเพียงแค่นำบัตรประชาชนมานะคะค่ะมาเพียงใบเดียวเท่านั้นค่ะไม่ต้องนำมายื่นที่มีจุดลงทะเบียนนะคะก็นำบัตรประจำตัวประชาชนมานะคะเพื่อลงทะเบียนขอรับการบริการแต่ละคลินิกค่ะพี่ดีค่ะนี่ก็เป็นในเรื่องของโครงการคลินิก
เกษตรนะคะค่ะขอสั้นๆอีกโครงการหนึ่งที่จะขอประชาสัมพันธ์นะคะเป็นเรื่องของในวันที่ 29 มกราคมนี้นะคะก็เป็นจริงๆแล้วก็จะเป็นโครงการที่ทางหน่วยงานกระทรวงเกษตรเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลักแต่เราเนี่ยไปร่วมในการจัดนิทรรศการเพื่อให้ความรู้กับผู้พิการนะคะจากที่ทางองค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากลนะคะแล้วก็ทุกปีเนี่ยทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะจะมีการจัดงานวันคนพิการนะคะในปี 61 นี้ค่ะก็จะจัดขึ้นวันที่ 29 มกราคม 2562 นะคะที่สวนสาธารณะเกาะลำพูอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ไปร่วมจัดนิทรรศการนะคะเป็นลักษณะสาธิตในเรื่องของอาชีพด้านการเกษตรนะคะก็มีหน่วยงานนะคะทั้งสำนักงานประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำนักงานปศุสัตว์สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สุราษฎร์นะคะแล้วก็มีทางศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรสุราษฎร์ธานีคือเราจะสาธิตในเรื่องของการปลูกผักไว้กินเองนะคะการเลี้ยงปลาในกระชังบกนะคะการแปรรูปการทำไข่เค็มทำอย่างไรนะคะแล้วเราก็ได้รับเกียรติจากเกษตรกรต้นแบบนะคะเป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านสายทองนะคะคุณพรพิรมจารุจารีตท่านก็ขออาสาว่าจะมาสาธิตนำสินค้าเป็นสินค้าเกษตรที่มีการผลิตไว้เนี่ยนำมาแสดงเพื่อให้กับผู้มาร่วมงานก็คือทั้งผู้พิการแล้วก็ผู้มาร่วมงานได้เยี่ยมชมก็ขอประชาสัมพันธ์งานนี้แล้วก็ขอเชิญมาชมงานค่ะแล้วระยะเวลาล่ะคะช่วงวันที่กี่โมงวันที่ 29 นี้ก็ตั้งแต่เช้านะคะสักประมาณ 8 นาฬิกาถึงสักประมาณ 15 นาฬิกา 30 นาทีนะคะที่เกาะลำพูนะคะทีนี้มาเรื่องสำคัญเป็นเรื่องความรู้กันหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะใช่แล้วก็เป็นกระแสด้วยค่ะเป็นกระแสของคนที่รักสุขภาพชอบทานผักแต่ว่าไปซื้อผักมาบางครั้งเราก็ไม่มั่นใจว่าปลอดภัยไหมนะคะทีนี้บางคนบอกว่าอยากปลูกผักไว้กินเองแต่ว่าฉันอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ในชนบทก็เหอะแต่ว่าพื้นที่ไม่สะดวกที่จะไปปลูกในแปลงพื้นที่ค่อนข้างจำกัดจะปลูกในบริเวณบ้านเนี่ยบางทีแสงก็ไม่พอนะคะเราจะมีวิธีการอย่างไรตรงนี้วันนี้เรามีคำแนะนำมานะคะเรามาดูถึงเอาประโยชน์ก่อนละกันนะคะว่าถ้าเราปลูกผักกินเองเนี่ยประโยชน์จะเป็นอย่างไรค่ะค่ะสำหรับประโยชน์ของการปลูกผักนะคะประเด็นแรกก็คือถ้าเราปลูกไว้ทานเองแล้วก็คือเป็นการประหยัดค่ะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะโดยเฉพาะการปลูกผักที่ใช้ประกอบอาหารประจำวันค่ะแล้วก็ทำให้สุขภาพดีนะคะเนื่องจากการกินผักสดปลอดจากสารพิษที่เราปลูกเองค่ะก็เป็นทำให้เราสุขภาพดีเพราะว่าเรากินอาหารที่ปลอดภัยไม่ต้องไปกินยานะคะใช่ค่ะแล้วก็ใช้พื้นที่ที่ว่างเปล่านะคะให้เกิดประโยชน์ค่ะค่ะปลูกเป็นรั้วที่บ้านหรือว่าไงเหมือนเช่นชะอมกระถินเนี้ยก็สามารถจะเก็บได้ทั้งปีค่ะแล้วก็เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะปลูกเป็นรั้วบ้านก็ได้ใช่ค่ะสามารถปลูกประดับตกแต่งบ้านนะคะอาจจะจัดสวนผักก็ได้ค่ะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวใช่ไหมคะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะพ่อแม่ลูกมีความสุขนะคะและที่สำคัญนะคะเหมือนตัวเองค่ะถ้าปลูกแล้วมีความภูมิใจในฝีมือที่เราปลูกอะค่ะแล้วภูมิใจใช่ค่ะเราสามารถแบบนั่งรอว่าวันไหนจะผลิดอกออกผลแล้วก็เราสามารถเก็บผลผลิตอันนั้นได้ก็เกิดความภูมิใจในตัวเองค่ะใช่ค่ะฟังถึงประโยชน์แล้วก็อยากจะปลูกนะแต่ว่าบางคนก็แบบมีปัญหาในใจอ่ะใช่ไหมคะปัญหาของการจะปลูกเนี่ย1ก็คือพื้นที่จำกัดแล้วนะคะใช่ค่ะ2อาจจะมีพื้นที่แต่บางทีแสงมันลงมาไม่ถึงใช่ค่ะหรือไม่ก็อยู่คอนโดจะปลูกปลูกไม่ได้หรือถ้ามีที่ก็จะปลูกอะไรดีอ่ะแล้วก็จะปลูกแบบไหนค่ะซึ่งที่พี่ดีพูดมาก็คือเป็นคำถามหรือว่าข้อสงสัยที่เขาถามกันมาบ่อยอยู่ในใจของหลายๆท่านคิดว่าคงจะโดนใจท่านผู้ฟังหลายๆท่านเลยนะคะเนี่ยวันนี้ก็จะตอบข้อสงสัยนะคะสำหรับการปลูกผักนะคะก็คือมีพื้นที่จำกัดจะปลูกยังไงใช่ไหมคะใช่ค่ะถ้าเรามีพื้นที่จำกัดแล้วค่ะก็ควรจะปลูกในภาชนะที่เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะปลูกในภาชนะที่สามารถเคลื่อนย้ายได้โดยที่ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆอะค่ะปลูกในกระถางหรือว่าภาชนะที่มันแตกแล้วใช้ไม่ได้กระมังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกคำถามหนึ่งก็คือมีพื้นที่ได้รับแสงน้อยเราจะปลูกผัก
ได้หรือไม่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คำตอบก็คือได้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกผักที่ต้องการแสง แสงน้ น้ อ อย ยใช่ค่ะ เพราะว่า ค่ะ พืชผักบางพืชนะคะ ก็ต้องการแสงน้อยเช่นนะคะ ใบชะพลูวอเตอร์เครสสะระแหน่ผักชีขึ้นช่ายนะคะ เป็นต้นก็มีหลาย ผัก พืช ดีๆมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ อันนี้ต้องการแสงน้อยเราก็สามารถปลูกได้นะคะ ปลูกระเบียงหลังบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ให้ได้รับแสงเป็นบางช่วงก็อยู่ ใช่ ได้ ค่ะ แล้วนะคะ อีกคำถามหนึ่งค่ะ พื้นที่แค มี บ พื้นที่ มาก แคบมาก อ่า จะปลูก ทำ แบบ ยัง ไหน ไง ใช่ค่ะ ค่ะ ก็สามารถทำเป็นสวนแนวตั้งหรือว่าปลูกขึ้นซุ้มเป็นทางเดิน หรือว่าทำเป็นภาชนะแขวนก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ท่านที่พอจะมีฐานะหน่อยอยู่คอนโดค่ะ ค่ะ ปลูกได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่าปลูกที่คอนโดเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าเป็นระเบียงเล็กๆ แสงส่องไม่ถึงนะคะ ค่ะ เวลาปลูกก็กลัวว่ามันจะเลอะเทอะไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกที่จะปลูกผักอะค่ะ เช่นผักงอกค่ะ หรือว่าต้นอ่อนพืชที่ไม่ต้องการแสงเยอะ เช่นต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวันนะ ใช่ ผักบุ้งต้น ผัก เล็ บุ้ง ก ต้นเล็กๆ หรือว่าถั่วงอก ๆถั่ว เนี่ย ลิ ค่ะ สงหัวโต ใช่ค่ะ อันนี้ได้ อันนี้ก็ได้ ได้ใช้พื้นที่น้อยแล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเลือกไม่ถูกว่าจะปลูกอะไรดี สำหรับ ค่ะ ถ้าส่วนใหญ่แล้วค่ะ ถ้าเขาจะเลือกปลูกก็จะเลือกปลูกที่เรารับประทานเป็นอาหารประจำวันเนี้ยค่ะ ถ้าพี่ดีชอบอะไรก็ ชอบผักใบก็ปลูกผักใบ ใช่ค่ะแล้วที่ ชอบถั่วงอกก็ปลูกถั่วงอก ใช่ ไหม ค่ะ คะคือดูก่อนว่าเราชอบทานอะไร แล้วก็ ไปดูพื้นที่ เหมาะกับอะไร ใช่ค่ะ ค่ะ อยู่ที่การตัดสินใจเลือก ใช่ ทีนี้ ค่ะ ก่อนการตัดสินใจเลือกเนี่ยมันน่าจะต้องดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของรูปแบบการปลูกใช่ไหมคะ ว่าถ้าเราจะปลูกเนี่ยเราต้องเพาะเมล็ดเองไหมเพาะเมล็ดแล้วจะต้องทำยังไงต่อเรื่องกล้าเรื่องการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการพืชแต่ละพืชก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ซึ่งสมมุติถ้าเป็นเมล็ดสมมุติถ้าเป็นเมล็ดผัก ค่ะ บุ้งเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเพาะเมล็ดนะคะ โดยวิธีการเพาะก็คือ อันนี้ขอลงลึกไปเลยนะคะ ได้ค่ะ ค่ะก็ควรเอานำเมล็ดมาแช่ด้วยน้ำอุ่นนะคะ อุณหภูมิประมาณ 55-60 องศานะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อก่อนนะคะบางเมล็ดที่มีติดมากับเมล็ดนะคะ เป็นการกระตุ้นให้งอกเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้สำหรับเม ก ล็ด รณีเมล็ดอย่าง ใช่ เช่นผักบุ้ง ใช่ น ค่ะ ถ้าเป็นท่อนพันธุ์นะคะ ก็ควรเลือกกิ่งที่กิ่งกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะคะ ที่ไม่มีโรคนะคะ ความยาวนับข้อประมาณ 4-5 ข้อนะคะตัดส่วนยอดแล้วก็ริดใบออกให้เหลือประมาณ 1-3 ใบนะคะอันนี้ก็สำหรับการเป็นต้นพันธุ์นะคะ ค่ะ สำหรับวัสดุหรือว่าดินที่นำมาเพาะนะคะ ก็จะใช้ดินเพาะกล้าเนี่ยดิน1 ส่วนขุยมะพร้าวหรือว่าขี้เถ้าแกลบ1 ส่วนนะคะปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก1 ส่วนนำมาผสมเข้ากันนะคะ โดย ค่ะ ให้ความชื้นประมาณ 80% ค่ะ ชื้นมากไปก็ไม่ดีนะคะ ใช่ค่ะ เรื่องความชื้นเรื่องของถ้าเราปลูกไปแล้วเรื่องการรดน้ำนี่เป็นยังไงคะเราต้องรดทุกวันไหม ก็น่าจะเช้าเย็นนะคะแล้วแต่พืชด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องดูเป็นพืชไป ใช่ค่ะ แล้วก็การหยอดเมล็ดนะคะ หรือว่าต้นพันธุ์เนี่ยค่ะ การหยอดเมล็ดนะคะเมื่อกี้เรานำไปแช่น้ำแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ กระตุ้นให้งอกแล้ว ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเพาะในกระบะเพาะอะค่ะในก้าเพาะนะคะ โดยเมล็ดพันธุ์นะคะลงในหลุมประมาณ1 เมล็ดนะคะ แล้วก็กลบด้วยดินบางๆ แล้วก็รดด้วยบัวแบบฝอยนะคะ ค่ะ เพื่อถ้าเราใช้สายยางเนี่ยมันอาจจะแบบว่ากระเด็นได้เมล็ดก็ใช้บัวแบบฝอ ไป ย เลยหายไปเลยเหลือแต่ดินนะ ใช่ค่ะ ก็รดน้ำก็ 1-2 ครั้งนะคะ ใช้เวลาช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ อ๋อค่ะ ค่ะ ทีนี้เหลือเวลาสั้นๆแล้วค่ะเรามาดูรูปแบบนิดนึงบางคนก็ปลูกบนพื้นดิน บางคนก็ปลูกในกระถาง เราเอาสั้นๆเรื่องของกระถางแล้วกัน ถ้าเราจะปลูกผักในกระถาง วิธีการเลือกว่าเราจะเลือกกระถางหรือเลือกภาชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดูในเรื่องอะไรบ้าง อ๋อค่ะ การเลือกภาชนะปลูกนะคะ ภาชนะก็มีความหลากหลายนะคะ ทั้งแบบเช่นมีกระถางพลาสติกกระถาง ค่ะ ดินเผากระถางเคลือบหรือว่าองค์แตกกะละมังโฟมไม้เนี่ยค่ะ ค่ะ แต่ละชนิดนะคะ ก็ให้ดูว่าผักแต่ชนิดของเราเนี่ยค่ะ มีความยาวรากประมาณไหน ค่ะ แล้วเราจะถึงเลือกภาชนะอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เช่นผักใบ เช่นผักบุ้งกวางตุ้งผักชีนะคะ ค่ะ ก็รากก็ลึกประมาณไม่ได้เยอะมากประมาณ30 เซนติเมตรแล้วก็ควรเลือกภาชนะให้เหมาะ อืม กับ กับ
ผักชนิดที่เราปลูกด้วย ใช่ค่ะ ถ้า ค่ะ เป็นมะเขือชะอมพริกเนี้ยค่ะ ก็มีความลึกนี่ไม่ต่ำกว่า50 เมตรนะคะ ก็ควรจะเลือกเส้นผ่าศูนย์กลางของภาชนะก็ประมาณ10 นิ้วขึ้นไปนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละชนิดอีกเช่นกัน ใช่ เอาการ ค่ะ ดูแลสั้นๆค่ะ ในเรื่องของการดูแลเมื่อเราปลูกลงไป ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการปลูกในกระถางแล้วเนี่ยการให้น้ำให้ปุ๋ยการกำจัดวัชพืช ค่ะ ง่ายๆ อันนี้เป็น ค่ะ การดูแล ค่ะ ดูแลเบื้องต้นนะคะ การให้น้ำนะคะ ถ้าเป็นพืชอายุสั้นนะคะ ระบบรากตื้นเราก็ต้องมีการรดน้ำสม่ำเสมอเช้าเย็นนะคะ แต่ว่าระวังอย่าให้แฉะจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ควรรดน้ำตอนแดดจัดนะคะ เนื่องจากอาจมีผลทำให้มีอาการโรคคล้ายโดนน้ำร้อนลวกได้นะคะ ค่ะ การ การใส่ปุ๋ยค่ะถ้าแนะนำให้ใส่ปุ๋ยหมักนะคะ หรือว่าอาจจะใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะคะ สูตร 15-15 ก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วส่วนการกำจัดวัชพืชนะคะ ก็โดยการต้องทำการถอนทิ้งนะคะ เพื่อการแย่งน้ำแย่งธาตุอาหารจากพืชผักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของโรคและแมลงค่ะ โอเค เพราะเมล็ดเสร็จปลูก ค่ะ เสร็จดูแลเสร็จสุดท้ายก็คือเก็บเกี่ยว ใช่ค่ะ เก็บเกี่ยวไปทานนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องดีๆ ที่เราสองคนนำมาฝากใน ค่ะ วันนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง แล้วก็สัปดาห์หน้าเราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตามแผนที่เรากำหนดไว้ก็คือจะเป็นในเรื่องของด้านการปศุสัตว์นะคะ ค่ะ ก็ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์เยอะมากค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้เวลาในรายการก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ขอขอบคุณทีมงานจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่ได้ให้เวลามาพูดคุยในรายการค่ะ วันนี้ดิฉันปอพิไลพิพิธนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ ค่ะ และดิฉันพัชรีพรหมฤทธิ์ค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการค่ะ ค่ะ ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ